ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าแฟลกชิพเนี่ยแฟลกก็แปลว่าธงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้มันสัมพันธ์กับเรือธงที่มีการชักธงขึ้นไปแสดงสัญลักษณ์ของผู้บัญชาการเรือลำนั้นนั่นเองนะครับสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับในปีนี้ปี 2021 อันนี้เป็น EP แรกนะที่ผมทำรายการขึ้นมาใหม่ชื่อว่าเล็กมโนพาทัวร์ของสะสมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมพูดก็จะเป็นเรื่องของการลงรายละเอียดเชิงลึกสำหรับปีนี้นะฮะตั้งใจจะทำแบบนั้น EP แรกนี้จะพูดถึงนาฬิกาเรือนหนึ่งก่อนชื่อแบรนด์ของเขาคือลองจินนั่นเองนะครับทำไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้จะกลับมาทำใหม่ในโมเดลใหม่ที่มันไม่ใหม่ตั้งแต่ปี 1950 แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้ผ่านมา 70 ปีแล้วนะครับคำว่าผ่านมา 70 ปีนั้นสำหรับรุ่นแฟลกชิพนั่นเองแต่ว่าเราไปดูสโลแกนของเขาก่อนนะครับคือ Elegant is an attitude ในสโลแกนของเขานั้นประกอบไปด้วย 3 อย่างนะฮะ 3 อย่างนี้คือเมสเสจที่เขาส่งมาตั้งแต่อดีตเมื่อ 188 ปีที่แล้วนะครับเขาประกอบไปด้วยระยะเวลาประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยมีมา 188 ปีนะสิ่งที่2ก็คือที่ผมเห็นชัดๆคือการพัฒนากลไกของเขาอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาในรุ่นเดิมอย่างเช่นเรือนนี้นะฮะปี 1950 พัฒนามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย70 ปีไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบไปมากนะครับเพราะฉะนั้นความคลาสสิกของเขาเนี่ยมันคงอยู่เสมอแต่ว่ากลไกของเขานั่นเองนะครับที่เขาพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเองเห็นไหมแล้วก็คำว่า elegance เนี่ยคือมันมาพร้อมกับความหรูหราอยู่ตลอดกาลนั่นเองนะครับแสดงว่าเวลาเราใส่นาฬิกาเรือนเนี่ยมันให้ความหรูหราให้เทคโนโลยีแล้วก็ให้ประวัติศาสตร์ให้กับเราที่เป็นเมสเสจจากลองจินเนี่ยเห็นได้ชัดสำหรับอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอานาฬิกาเนี่ยมาทาบบนข้อมือของผมก่อนนะครับว่า feeling ของเขาเนี่ยมันสมกับคำว่า elegance is an attitude หรือเปล่านะครับผมเคยเห็นนาฬิกาลองจินแฟลกชิพเนี่ยในรุ่นดั้งเดิมของเขาคือปี 1957 นะฮะในยุคประมาณนั้นน่ะขนาดตัวเรือนจะเล็กกว่านะครับแต่ตอนนี้ตัวเรือนคือ 38.5 มิลลิเมตรแสดงว่ามันมีความร่วมสมัยนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าแฟลกชิพเนี่ยแฟลกก็แปลว่าธงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้มันสัมพันธ์กับเรือธงที่มีการชักธงขึ้นไปแสดงสัญลักษณ์ของผู้บัญชาการเรือลำนั้นนั่นเองนะครับในยุคปี 1957 เนี่ยความสำคัญของการเดินเรือเนี่ยผมคิดว่ามันมีความสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นในยุคปี 1950 เนี่ยมันมีความเฟื่องฟูทั้งรถเรือเครื่องบินแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้เกี่ยวกับทางเรือและทางน้ำนั่นเองนะครับเขาให้ความหมายของอันนั้นอยู่บนนาฬิการุ่นนี้คือใช้ชื่อคำว่าแฟลกชิพเรามาดูกันว่านาฬิกาเรือนนี้สิ่งที่ผมเห็นอยู่บนหน้าปัดเนี่ยมันให้ความหมายว่าอย่างไรนะครับผมจะเห็นสีดำชัดๆก่อนเนื่องจากว่านาฬิกาสีดำเนี่ยถูกผลิตขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปี 1957 นะแล้วว่าเป็นนาฬิกาที่หายากด้วยเช่นกันนะครับปัจจุบันเนี่ยมันมาอยู่บนมือของผมคนที่เป็นนักสะสมแล้วสำหรับคนที่เป็นนักสะสมเนี่ยถ้าคุณตามหานาฬิกาในรุ่นออริจินอลคือ 1957 เนี่ยตอนนี้คุณหาซื้อได้แล้วสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นสีของเขาเนี่ยมันมาพร้อมกับลักษณะของหน้าปัดที่เป็นโดมเล็กน้อยนะสอดคล้องกับกระจกซับไฟร์ที่เป็นโดมเล็กน้อยด้วยเช่นกันในอดีตนะครับนาฬิกาในยุคเก่าเนี่ยจะเป็นกระจกพลาสติกแต่ตอนนี้เป็นกระจกซับไฟร์เอามือลูบนะมันจะมีลักษณะโค้งเล็กน้อยข้อดีของเขาคือทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีขนาดที่บางมากขึ้นถูกลดทอนไปจากกระจกพลาสติกจากรุ่นเก่านั่นเองนะครับทีนี้นาฬิการุ่นนี้สิ่งที่ผมเห็นมันมีความแปลกอยู่นิดนึงความหรูที่เป็นวินเทจได้คือใช้สีของโรสโกเข้ามาแทนที่ด้วยการเอาไปอยู่บนเข็มและหลักเวลานะครับเข็มและหลักเวลาของเขามีลักษณะที่สอดคล้องกันเข็มของเขาเรียกว่าเข็มดอลฟินนะครับรูปทรงดอลฟินมาพร้อมกับหลักเวลาที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูมีลักษณะที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะฮะในหลักเวลาของเขาเนี่ยหายไป1หลักคือตำแหน่ง6นาฬิกาแสดงว่าหลักเวลาของนาฬิกาเลยเนี่ยมีทั้งหมด11แท่ง
แต่ว่าตำแหน่ง6นาฬิกานั้นถูกแทนที่ด้วยวันที่นั่นเองวันที่ของเขาเนี่ยในรุ่นเก่าเนี่ยมีทั้งแบบไม่มีวันที่และมีวันที่อยู่ตำแหน่ง3นาฬิกาและ12นาฬิกานะแต่ว่าเรือนเนี่ยปัจจุบันอยู่ตำแหน่ง6นาฬิกาเท่ไหมมีอยู่ไม่กี่แบรนด์เองนะครับที่เขาทำแบบนี้และตำแหน่งเหนือเลข6นาฬิกาพิมพ์คำว่า flagship แน่นอนละครับมันคือรุ่นของนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองด้านหลังของเขาเนี่ยคำว่า flagship เนี่ยเขาถูกสลักไว้ด้วยที่ตำแหน่งรอบฝาหลังนะครับสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้คือสลักคำว่า flagship และ heritage คือย้อนกลับไปสู่ความดั้งเดิมของนาฬิการุ่นนี้นะครับแต่ตรงกลางเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาคือเรือธงก็คือเรือในยุคล่าอาณานิคมเห็นไหมครับมีความสวยมากเลยเป็นสีทองโซลิดนะฮะและมาคู่กับการถมยาหรือเรียกว่าลงแอนิเมลสีน้ำเงินสวยไหมฮะผมเห็นว่านาฬิกาอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่ทำลักษณะฝาหลังคล้ายๆแบบนี้ก็คือ Omega Constellation นะฮะแต่ว่าลองจิ้นรุ่นเนี่ยมีมาแบบดั้งเดิมก็คือเป็นลงยาด้วยเช่นกันรุ่นเก่าอาจจะมีลักษณะของสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นรูปปลานั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้สำหรับนาฬิกาเรือนนี้เป็นรูปเรือธงและมาพร้อมกับฝาหลังที่ขันเกลียวกันน้ำได้30เมตรหรือ3บาร์นาฬิกาเรือนนี้มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแบบทันสมัยนะครับพลิกกลับมาด้านหน้าผมจะเห็นว่ามีอย่างหนึ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์ของแฟลกชิพมากเลยคือให้ดูเรื่องขาของตัวเรือนมีลักษณะคือสอบรับกับสายหนังนะครับด้านฐานของขาที่ติดกับตัวเรือนจะมีความกว้างมากกว่าและก็เลียวเข้าไปรับกับสายหนังที่มาพร้อมกับขนาด19มิลลิเมตรและมาคู่กับหูเข็มขัดอย่างไรก็ตามนะครับในนาฬิกาคำว่าวินเทจแบบให้ความหรูหราได้เนี่ยมันจะต้องมากับหูเข็มขัดแบบนี้นะครับนาฬิกาที่มาพร้อมกับโฟลดิ้งส่วนใหญ่จะเป็นประเภทนาฬิกาสปอร์ตถ้ามันจะดั้งเดิมมันจะต้องมาพร้อมกับหูเข็มขัดแบบนี้แต่ว่าสายหนังดั้งเดิมของเขาเนี่ยมันเป็นสายหนังจระเข้นะครับเขาเรียกว่าเป็นสายหนังแมตต์เย็บได้สีครีมของเส้นได้เนี่ยมันจะแมทช์กับคำว่าแฟลกชิพและคำว่าออโตเมติกด้วยเช่นกันนะครับพร้อมกับกรอบวงวันที่เนี่ยจะมาเป็นสีเดียวกันเพราะฉะนั้นการออกแบบของนาฬิการุ่นแฟลกชิพเนี่ยมันจะถูกทำให้ทุกอย่างเนี่ยสอดคล้องเข้าด้วยกันหมดเลยนะครับทีนี้ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนสายหนังเนี่ยโดยการบอกบุคลิกถึงนาฬิกาเลยเนี่ยว่าเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับผมจะให้ดูนาฬิกาเรือนนี้ก่อนว่านาฬิกาแฟลกชิพเรือนเนี่ยจะมีลักษณะของมิติด้านหน้าที่เงาแสดงว่าความเงาของเขาเนี่ยถ้าผมอยากจะทำให้นาฬิกาเรือนนี้หรูหรามากขึ้นสำหรับคนที่มีบุคลิกที่ต่างคือต้องการความสุภาพและดูรวยดูหรูมากขึ้นอย่างเงี้ยผมอาจจะใช้สายที่เป็น texture ที่มันมีความเงาของหนังจระเข้แบบนี้นะฮะแต่จะลองภาพให้ดูว่าถ้าเราจะใช้เป็นสายสีเหลืองเข้ากันได้ไหมแบบนี้ภาพให้ดูแบบนี้แต่ว่าสีเหลืองมันก็จะดูแฟชั่นมากเกินไปนะอยากจะทำให้มันดูขรึมมากขึ้นแต่ดั้งเดิมของเขาเป็นสายที่ออกแบบมาดีอยู่แล้วนะฮะเป็นสายดำแมตต์ก็คือมีความไม่เงานะแต่ว่าเราจะลองเอาสีน้ำตาลอมเทาเข้ามาก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นเอเลแกนต์จริงๆหน้าปัดเงาสายก็เงาแล้วก็วัตถุดิบของเขาเป็นหนังจระเข้แท้ด้วยอยากจะใส่ไปในงานสักงานหนึ่งให้มันแวบเลยโชว์ความหรูของนาฬิกาด้วยโชว์ความหรูของสีสันบนสายด้วยก็ทำได้นะฮะแล้วก็ลองเปลี่ยนจากสีดำมาเป็นสีน้ำตาลที่ผมได้ออกแบบไว้แบบนี้ก็จะกลายเป็นวินเทจทันทีเลยเห็นไหมสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารคือนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับถ้ามันจะยูนิเซ็กจริงๆรูปทรงของตัวเรือนของเขาเนี่ยปรับเปลี่ยนไปได้กับสายหนังหลายๆประเภทสีสันบนตัวเรือนของเขาแล้วก็โลหะบนตัวเรือนของเขาเนี่ยถูกขัดเงาเรียกว่าเราจะปรับไปเป็นหนังหลายๆประเภทได้ด้วยเช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับเราต้องการที่จะทำแบบนั้นเนี่ยความเด่นความเก๋ของแฟลกชิพทำอันนี้ได้นะครับแสดงว่านาฬิการุ่นเนี่ยเป็นคลาสสิกวอทที่ใส่ได้ทุกโอกาสเลยไม่ว่าเราจะใส่ไปงานไหนแบบไหนเนี่ยปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ให้เราได้ทุกโอกาสมีไม่เยอะแฟลกชิพเนี่ยทำแบบนั้นได้จริงๆนะฮะ
สำหรับนักสะสมที่ต้องการตามล่าหาของดีเนี่ยคุณไม่ต้องตามล่าหรอกครับเพราะว่ามันมีอยู่ใน Lazada Shopee ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับมันหาได้ง่ายๆแบบนั้นนะฮะมันมาพร้อมกับการรับประกัน 2 ปีเน้นนะครับว่า 2 ปีนาฬิกาสักเรือนหนึ่งที่คุณจะต้องจ่ายมันในราคาแค่ 58,900 และได้คุณค่าของสิ่งดีๆที่อยู่ในมือเนี่ยเยอะๆขนาดเนี้ยมันเป็นแสนนะครับคุณจ่ายไปเถอะรับรองคุณจะได้ของที่ดีสำหรับนักสะสมนะครับผมก็อยากจะให้คุณได้ติดตามไปซื้อนาฬิกาเรือนนี้ตามช่องทางที่ผมได้พูดไปนะครับขอบคุณนะครับสำหรับใน EP นี้คือเล็กมโนพาทัวร์ของสะสมเป็นรายการที่ผมทำขึ้นมาใหม่เน้นเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณอย่าลืมกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับพบกันตอนหน้าในรายการใหม่ที่ผมทำเป็น EP 2จะเป็นเรื่องการพาไปดูของสะสมประเภทอื่นๆแล้วพบกัน